เสนาเมียเจ้าของที่ซื้อดอกครับสาวดีสร้างนิสัยบ่ดีชะนอโอ้ยน้องโอ้ตั้งใจผู้เบาเสียงตาน้อยสู้ยิ้มใส่คอยเสยเม็ดแล้วบอกไว้แน่ผู้เบาเจ้าหูสิรู้ว่าจืดไปกันนั่งเล่นดีเกมฟรีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เกินไปกับเธอแต่ว่ามันบ่แม่นของคอยลีละเด้อสุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวยคอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอคนที่เอามาให้จับเจือบรรยากาศดีๆเลยออกมาถอนลากาว่าเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับแกออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเราออกมาจิ้มเมาแล้วเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวและเสื้อขาวเพิ่นยิ้มให้ผู้บ่าวช้ำใจคอยก็ว่าอีโม่ไทยตั้งใจว่าสิเมากระโดดเล่าว่าเพียวและเกือบถึงใส่เดียวไปละเสียวทั้งหลังจำเป็นเป็นตาสักละแค่น้องละมันได้เข้าสองสามอย่าไปเห็นกับศิลปินคนอื่นนะไม่อยากฮะนักร้องเขาสิร้องเองบ่ต้องขึ้นก่อนร้องเพลงมันเป็นเตะหมาจะมันมึงอยากร้องนะไอ้ยาเด้อดนตรีเขาโซโล่กันอยู่นั่นน่ะกราบเรียนไปยังพี่น้องแฟนเพลงที่เคารพรักกราบเรียนไปยังสุภาพสตรีที่เคารพรักหลอกมันจมสักวันท่านในจมหลอกมันจมไอ้ขอเคลียร์อันต้นนี่ก่อนได้ปะมึงอย่าเล่นมั่วเขาจ้างเขาบ่ได้เอาขี่จ้างคอยบอกเกี่ยวเด้อบอกเคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อนบรรยากาศดีๆเลยออกมาถอนกับว่าเมาสิเมื่อนอนบอกได้ดังนี่เรื่องครับเพราะเราอยากไม่ถอนเกือบไม่นอนร้านเราหัวมาจิ้มเมาขอบคุณครับอันลงเบียร์มีเบียร์กินมาเนาะครับข้านี่เอามาจะไม่ดีไงเด้อลงเบียร์เลยเอาเบียร์ดำหน่อยนะเจ้าภาพขอเบียร์ดำแน่กันไม่ยอมมาเอาเลยบอกมือดำเด้อแต่เบียร์ดำเด้อเดี๋ยวให้ตั้งสายแป๊บนึงตั้งสายแป๊บนึงอ่ะพี่น้องแฟนเพลงครับเป็นผู้ใดที่กำลังยืนอยู่นั่งสักวันครับบอกคุยในตั้งสายกีตาร์แป๊บนึงครับผมในจังหวะนี้ผมขอร้องเพลงช้าๆสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับกับหากว่าใครยังไม่มีผัวจงส่งเทมเพลินวันนี้เป็นวันดีวันที่คอนเสิร์ตเบิ้ลกล้องต้องบอกว่าโรงเบียร์เยอรมันนี่เป็นอะไรที่พวกเราได้มาเล่นบ่อยมากเนื่องจากว่าเจ้าของเขาโดนเราสองคนหลอกมาตั้งแต่2 งานที่แล้วว่าเล่นดีเอาแฟนคลับอยู่ที่ไหนได้ไม่มีสคริปต์อะไรเลยนะครับใครที่ทนดูได้ก็อดทนใครทนดูไม่ได้ก็สามารถกลับบ้านก่อนได้ถ้าท่านจะมาดูคอนเสิร์ตที่มีความสุขจงมาวันธรรมดาที่ไม่มีคอนเสิร์ตเบิ้ลกล้องคุณจะได้เห็นโชว์เพื่อชีวิตโชว์ลูกทุ่งโชว์สวยงามของโรงเบียร์แต่ถ้าคุณมาวันนี้ครับช่วงนี้ขออนุญาตพิเศษผลงานเพลงนะฮะโอ้ยร้องเธอมาคุยจะไปเขาทาฟังนั่นน่ะพิเศษโอ้ยบอกพิเศษพวกอย่างมึงร้องเฝ้าแล้วนะบักสันหมาเนาะไอ้มีเหตุผลที่เจ้าให้มามันมีค่าสำหรับตัวอ้ายบอกเคยสิท
ำร้ายมันอายมีแค่เพียงเจียมตัวก่อนทุนหัวสิมาพัวพันโปรดอย่ามาทิ้งความฝันที่อายเลยนะบอกเคยให้ใจกับใครทั้งหัวใจ โอ้ยหามันคุณได้แต่นั่นผ่านมาค่านะพี่จะแบ่งร้อยแบ่งพันดิโอ้ยจะแบ่งสองสักสี่บุรุษ เคยสิหัวซาแต่ต้องยอมรับความเป็นจริงเพื่อผู้หญิงที่อายเห็นหน้าให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดีสำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมีอยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้รู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อายมีเหตุผล ขอบพระคุณหลายๆเด้อสำหรับพี่น้องผู้ฟังเพลงเป็ดผู้บอกว่าผู้ใดคนในเงินผู้ใดคนในของขอบคุณที่แยกแยะทุกอย่างเลยนะพี่น้องเด้ออย่าได้กับขอที่ไหนไม่ก็สุขก็สุขแล้วเต็มตัวผู้บอกไฟตัดแต่สมัยนี้ไม่ใช่ทุกคนครับพี่น้องเด้อครับผมบอกเคยให้ใจกับใครทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้าผู้แซ่บผู้สาวบอกเคยสิหัวสาแต่ต้องยอมรับว่าโอ้ของจริงเชื่อผู้หญิงโอ้โหคือพระองค์อิสบาทมาเลยที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาหาเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมีอยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากให้รู้ว่าที่เห็นแบบนี้อายมีเหตุผล แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจอ้ายบอกเคยพบใครหลายคนมีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนต์เสียใจอ้ายอ้ายหากเจ้าบ่ได้หากเพียงใจนั้นมีแต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบอกเคยเปลี่ยนใจยังหวังดีกับเจ้าเสมออายมีคนนะขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อโอ้ยนี่เขาจะเอิดคนฟังเพลงปิดนะครับแต่เพราะว่ามันมีนักร้องที่แบบไม่ค่อยดังเท่าเราทำมาแล้วอย่างพวกจ้าพวกเอ็มอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราก็ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึก รู้ไหมเขากินยังไงเนี่ยอันนี้ผมทำให้ดูว่า เขากินแบบ พี่จ้าพี่เอ็มเขากินแบบเนี้ย อันนี้คือจ้าเอ็มเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าถ้าไปดูคอนเสิร์ตอย่าเอามาให้ศิลปินแบบนี้ อย่ามาอย่ามีเป็นเหยื่อไหมไม่ต้องใส่น้ำแข็งมาด้วยนะมันเสียรสชาติ อ่ะร้องเพลงที่เราแต่งด้วยกันดีกว่าที่มีปกออก YouTube ด้วยกัน มีปกตัวรูปกูเท่าหีมดนะ เอาเพลงนี้ที่จริงกูร้องคนเดียวกระดังมันเป็นเพลงมันดีอยู่แล้ว ผมไม่ต้องมีพี่มันก็ดัง แต่ด้วยความที่ตอนนั้นคือมันต้องเป็นพี่คนเดียว ฟังก่อนมันต้องเป็นพี่ไงเข้าใจว่าล่ะขนาดแก้วเดียวได้นี่ จริงๆนะโรงเบียร์น่ะมันมีหลายอย่างซึ่งสิ่งที่เด็กและเยาวชนคนบอเอาตัวอย่างนะ
อย่ากินต่อหน้าสาธารณชน ถ้าเรากินอย่างเงี้ยอ่ะตัวอย่างที่ดีคือรับปั๊บแล้วอย่างนี้แต่ถ้าตัวอย่างที่ไม่ดีนี่ถ้ารับแล้วทำเงี้ยแซ่บ อย่างเนี้ยอย่าทำนะ เขาบอจ้างกันซื้อกินที่ก่อนละเขาให้กินฟรีบ่นี่เนาะ มาเอาเพลงเราไปครับพี่น้องมา พี่น้องเฮ็ดทั่ววิธีทาง เพลงงักเอ้ามันเป็นบ่จึกบ่จักเอ้ามันเป็นคึกคักเอ้า โอ้ยเอาเพลงกูจบซะก่อนนะเพลงเนี่ยขอท่านจะลองจะเพลงอยู่เพราะก็จบเพลงเดียวเอาเพลงนี้ก่อนจะไปเล่นจังเล่นเฮ็ดทุกวิธีทาง มันเป็นแรงมันเป็นมาลองมาเลยมันเป็นคึกคัก เฮ็ด เอา ทุก กู วิธี มึงเอากูเอาแฟนเพลง เขาบอกไงกันนะ ตัวเพลงเนี่ย เฮ็ดทุกวิธีทางอยากให้นางเป็นเมียแต่สุดท้ายก็เสียให้เขาไปรอไหมโอ้ไม่รอได้ไง10 คลินิกแล้วเฮาเกิดมาเป็นคนที่หูจักบ่ได้เกิดมาเป็นคนหัวใจยังไรเฮาเกิดมาได้พ่อได้อยากได้บ่ได้เว้าอธิบายยังอายเกิดมาสิบุญบ่พอได้ไปรอได้แต่หวังสุดท้ายก็ผิดหวังจริงจังบ่ได้อายเฮ็ดทุกวิธีทางอยากได้นางไม่ใช่หรอกแต่สุดท้ายก็เสียให้เขาไปจังสิเห็นทำได้จังสิได้นางคืนยิ่งโตอายยิ่งฟื้นยิ่งปวดหัวใจโอ้อายก็อยากสิเป็นเศรษฐีแต่ว่าฐานะที่มีเป็นแค่เศษไงท่านแม่นอายที่เกิดอยู่ดูไว้ก็อยากสิเป็นเจ้าชายมีเงินพันล้านแต่สุเมื่อนี้อายก็ภูมิใจประชาไทยภาคอีสานหน้าตาบ้านๆที่หาเจ้าอายเฮ็ดทุกวิธีทางอยากได้นางเป็นเมียแต่สุดท้ายก็เสียให้เขาไปจากสิเฮ็ดจังใดจังสิได้นางยิ่งโตอายยิ่งฟื้นยิ่งปวดหัวใจที่ว่าก็ย้อนว่าไอ้นั่นมันซ้อมเจ้าว่าตั้งแต่น้อยแต่สุดท้ายก็ต้องบินแบบยังไงโอ้โหมันจังสิเห็นจังได้แต่นะชีวิตมีปมด้อยได้แต่พากันได้แต่คอยกันได้แต่ว่ามีมือมันเข้าคนนั่งมีไหลกับพวกที่ดินมีทั้งเรือทั้งเรือทั้งรถสปอร์ตทั้งเครื่องบินตัวหอมี200ว่าซื้อราคาไม่นั่งบินในเศร้าลอยมารินมันผิดหวังเด้อโอ้มีขวดมาให้เลยบ่โอ้ของจริงนะของจริงคิดดูนี่ว่าขึ้นอีกคิดไปดูเตือนนะโอ้โอ้โย่ไอ้ทุกวิธีทางได้นั่งเป็นเมียพอมาได้สนใจว่าผมจะร้องเป็นยังไงวันนี้ก็อยากมาอธิบายว่าเพลงนี้ผมเคยทำกับเปิ้ลปทุมราชเอาไว้มันเคยโทรมาบอกผมว่าวันหนึงก็อยากจะมีเพลงที่2 คนร้องช่วยกันโอเคผมมาสยามที่เป็นนักร้องที่ไม่มีค่ายเรากันทำง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมาก4-5 ปีผ่านมาไม่เคยมีสักครั้งที่มันจะมอบให้ผมเคยมีจะเย็นๆหาพ่อมาโอ้หาพ่อแล้วกูแล้วด่ามึงอยู่กูแล้วก่อนจนถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้เงินสักบาทจากเพลงนี้ก่อนที่จะดังมันเคยเอารูปของผมเป็นโปรโมทอยู่ข้างกันใน YouTube ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นเข้าไปใน YouTube แล้วเซิร์ชเพลงI เห็นทุกวิถีทางจะมีรูปผมแค่ตัวเล็กๆไม่ได้สนใจอะไรเลยว่าผม
มันไม่ใช่คนดีไอเวรเนี่ยมันเป็นคนไม่ดีครับขอบคุณครับ แต่สุดท้ายก็สิให้เขาไปจากสิให้จำได้จากสิได้นะยิ่งโตอายยิ่งฟื้นยิ่งปวดหัวใจอายเห็นทุกวิธีทางโอ้อายเห็นทุกวิธีทางอยากให้นานเป็นเมียแต่สุดท้ายก็สิให้เขาไปจากสิเห็นจำได้จากสิได้นะตัวอายยิ่งฟื้นยิ่งปวดหัวใจโอ้ น่ารักมากเลย ก้องก้องก้อง โตขึ้นเดี๋ยวเป็นนายกนะ ก้องก้อง หมายถึงนายกเทศบาลอะไรเดี๋ยวลูกดีๆนะ19 ปีต้องมีเสียงเลือกตั้งแล้ว ยิงปวดหัวใจขอยกเวทีนี้ให้กับพี่ก้องห้วยไร่ผมขอบคุณและสวัสดีครับ มีงานต่อปืนไล่การสอบ เป็นน้องจบคู่มาไม่ตายไหลยาวที่เกิดเขาแต่กี้เขาเลยหมดห่วงใจตัวไอ้นั้นเลี้ยงอยู่ปอสามส่วนของพวกคนงานอยู่ปอสองเป็นน้องสองเขาน้ำปันคนเน่บ่ลุ้นกันไม่แค่กับมันละความมีน้ำท่วมน้องนักขี่หลังซ้ายบัดในบ่ายปริญญาสร้างเป็นหน้าทองน้ำมองแม่พิมพ์คนใหม่ น้ำตาพี่ไหลอาบลงไปหน้าไม่อยากโทษบุญวาสนาชาวบ้านมีกาสุดต้องยาหงทองขอมอบให้เป็นตาถึงแม้บุญน้อยพ่อยังคอยเลี้ยวแลได้เวลาต้องไปบ้านพันแท้แม่เมลงน้ำตามเลยโบกเขาเอ่ยอย่าไปหลังเขาเลยเขามันใช่ไรค่าเขาอีกาตั้งโดยมาห้อยได้สูงเลาะเลียบลงไปตามท้องหากินแต่เขาสาวผู้ที่สำได้แน่ดีดำขี
กอย่างบนเส้นทางสับสนวุ่นวายเธอทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองไม่น้อยอยากกินจากบ้านเจอที่รับคนเดียวรอที่คงขอท้อข้าจะรอที่ขอสู้เมื่อนานทางเดินทางขอเดินลองช่วยง่ายครับ ไอ้ครับลองใส่ครับ เอาพวกไปเผาเอาพวกไปเผาเอาพวกไปเผามันกินแต่เราว่าสนใจลูกเมียเอาพวกไปเผาเอาพวกไปเผาเอาพวกไปเผามันกินแต่เราว่าสนใจลูกเมียผัวนั้นละไม่ไปที่ไหนก็พาแต่คนเมียไปละไปหาเที่ยวแต่ไม่ไปพาแต่พาเมียน้อยไปเที่ยวโรงเบียร์เยอะละมันตะวันแดงถ้าเกิดว่ากล้องวงจรปิดส่งไปบ้านเกม กูรู้บอลลุยเนี่ยว่ากูจะเศร้าละมากนะบอกดิจะให้กูเกิดมาเป็นลูกเจ้าสัวได้ไหมปีหน้าปีเมื่อเด้อสาธุเด้อครับเอาโบลังสีดำอาจารย์โบลังสีดำโบลังสีดำให้เขาเนี่ย วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานมันออกพรรษาสัญญาว่าจะรักมัน
านกุหลาบแดงนะที่เธอเรียกฉันลำไยแล้วจะเรียกอะไรก็ไม่ก็มีชื่อดีก็มีต้องไปแล้วมาเรียกลำไยแล้วทำไมล่ะนะคือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกขอมาไม่รักกันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำไยเอามาถามจริงๆเธอมองฉันที่อะไรมองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตาฉันอยากรู้วันไหนฉันสวยขึ้นมาเธอนั้นนะจะเรียกฉันว่าอะไรน้องกิ๊บกับเซอรี่น้องไหวพี่ดังมากมายแล้วไม่ยอมเรียกกันว่าน้องเอน้องอันน้องโบน้องวันน้องฝันก็ยังดีน้องเมย์ซื่อแท้จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะนี่น้องแอนกับน้องลีน้องเอิร์ธก็ยังเอิร์ธกันละคงพี่ไว้วันหน้าหากมาอีกครั้งรับรองได้ฟังก่อนลำสนองผมจะไม่ลืมหัดร้องกับคุณครูจะมาเต้นมาฟ้อนให้ได้ดูแต่ตอนนี้ไม่รู้เลยโอ้กระด้างก็พอสักนิดนะสักนิดนะเพราะเราไม่สากลนะสักโมเมนต์มันเสียเดือดร้อนแต่นอนแต่นอนหักกันก็มากนอนแม่กันได้แล้วยังห้องบางลำทองบางเขาจะพอเส้นไก่ร้องไปแล้วผมตายเนี่ยเด้อขอลาเที่ยวไปก่อนเด้อขอลาจอดเด้อไปก่อนเด้อเขาคงต้องถึงเวลาที่ผมต้องได้ร้องเพลงที่ดังที่สุดในชีวิตของผมที่หนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ ผมขอร้องเพลงที่มียอดวิว500 ล้านวิวซึ่งเบิ้ลปทุมราชไม่สามารถทำได้นั่นคือชื่อเพลงว่าคู่ครองครับ ตามหาเป็นยังจึงบ่สมใจให้ดีที่อยู่ตรงนี้อีกนานเท่าไรขอเพียงแค่ทำฉันได้ชาติไหนขอรอเธอ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับตลาดนาคีของเบิ้ลเวไรก็เป็นเพลงที่ผมตั้งใจแต่งและเขียนมาจากหัวใจใส่ใจทุกคนบนโลกออนไลน์แต่คนที่อยู่ใกล้ๆครับ พอแล้วเดี๋ยวไอ้ฝันว่าไอ้ชื่อตีนกี่เนี่ยไอ้เย็นช่วงนี้โหนกระแสกำลังมาเราจะเพิ่งไปเล่นถอดเสื้อร้องเพลงคิดถึงไม่ผ้ามันยังติดตาอยู่จะไปทำอะไรใส่เสื้อก่อน ใส่เสื้อก่อน โหนกระแสกำลังมาเลยช่วงนี้ร้องเพลงดีๆเพลงช้ามึงเล่นเป็นเพลงร้องได้ไง ได้โปรดถ่ายรูปรอยส้นตีนของผม ไว้ให้เบิ้ลปทุมราชดูหน่อยว่า ชีวิตก้องห้วยไร่มันหนักหน่วงเหลือเกินอ่ะต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตใส่เสื้อร้องเพลงนะครับ เพราะว่าการถอดเสื้อร้องเพลงมันไม่สุภาพแต่ว่าเสื้อ ร้องเพลงอ่ะ มันหลุดมือไปแล้ว ผมเลยคิดว่า ผมควรหาเสื้อตัวใหม่มาใส่ ตั้งแต่ทำเสื้อมาแล้วมีหน้ากูด้วยนะ แต่กูไม่เคยได้เสื้อตัวนี้เลย ดีนะชีวิตนะ เอาหน้าคนอื่นไปใส่เนาะแล้วก็ขายเงินให้เมียวันนี้เมียกล้องมาไหมครับ อุ้ยมาด้วยทำไงได้นะ แกงนี้โอเคนะหน้าคุ้นๆทั้งนั้นเลย ฉันกำลังขอร้องวอนเธออย่าไปชิงตัวลงคุกเข่าก่อนกาเธอเอาไว้ประนมสองมือกลมกราบการเธอโอ้ยอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จะขอ